สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆจะมาแนะนำอีกแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีหยุดแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าทำไมแบตเตอรี่ของเราเนี่ยหมดเร็วกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับเหตุผลหนึ่งก็คือมีแอปที่แอบทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับแอปเนี่ยถ้าเกิดทำงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็จะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วหน่วยความจำแรมของอุปกรณ์นะครับกินแรมนะครับแล้วก็กินเน็ตของเราด้วยเน็ตหรือข้อมูลมือถือของเราด้วยนะครับโอเคผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเพื่อนๆดูแอปอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแอปที่ชื่อว่า Ad Away นะครับตัวนี้เป็นตัวบล็อกโฆษณาโอเคสมมุติว่า Ad Away ตัวนี้มันแอบทำงานเบื้องหลังนะครับเราจะมาดูเราจะมาสังเกตเราจะมาเซตมันยังไงนะครับเพื่อนๆดูแอป Ad Away นะครับเพื่อนๆแตะเบาๆนะครับพอแตะเบาๆนะครับก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆเข้ามานะครับมีตั้งแต่ด้านล่างก็จะมีการเลือกลบถอนการติดตั้งนะครับถอนการติดตั้งด้านบนสุดนะครับจะมีรูปตัว I นะครับวงกลมแล้วมีตัว I ตามลูกศรเลยนะครับเพื่อนๆแตะตัว I เข้าไปคือการแตะตัว I เข้าไปนี่หมายถึงว่าเราจะเข้าไปดูในแอปของ Ad Away นะครับก็คือไปดูรายละเอียดด้านในว่าเราจะเซตกันยังไงอันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างเพื่อจะสร้างความเข้าใจกันก่อนนะครับแต่ตัว I เข้าไปพอแตะไปปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาดู3หัวข้อที่เกี่ยวข้องนะครับข้อที่1คือข้อมูลมือถือนะครับข้อมูลมือถือก็คือการใช้เน็ตของเรานะครับแบตเตอรี่นะครับการใช้แบตของแอปตัวนี้อันที่3ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ3หัวข้อนี้เราจะดูเป็นหลักนะครับด้านล่างสุดของแต่ละแอปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคำว่าเปิดนะครับตามลูกศรเลยนะครับลบการติดตั้งตามลูกศรเลยนะครับบังคับหยุดการใช้งานตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ปิดหรือบังคับให้แอปเนี่ยไม่ทำงานเบื้องหลังนะครับแต่ประเด็นของมันอยู่ที่ว่าเราจะดูยังไงว่าแอปตัวไหนทำงานอยู่เบื้องหลังหรือแอบทำงานเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับโอเคเริ่มต้นเลยนะครับผมจะปูพื้นฐานรายละเอียดในแอปเพื่อสร้างความเข้าใจให้เพื่อนๆก่อนนะครับข้อมูลมือถือตามลูกศรเลยนะครับเพื่อนๆแตะไปพอแตะไปปุ๊บนะครับเพื่อนๆดูตรงกลางๆมันจะมีคำว่าพื้นหน้านี่หมายถึงว่าการทำงานเบื้องหน้าพื้นหลังก็คือการทำงานเบื้องหลังคือแอบทำงานนะครับด้านหลังมันจะมีนะครับว่าใช้แอบทำงานไปเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวอย่างของผมนะครับเพื่อนๆสังเกตด้านหลังเนี่ยก็จะดูได้ว่าแอบทำงานหรือเปล่านะครับตรงพื้นหลังนะครับถัดมามีคำว่าอนุญาตการใช้งานข้อมูลเบื้องหลังก็หมายถึงว่าบางแอปเนี่ยถ้าเราอยากให้เขาทำงานเช่นบล็อกโฆษณาหรือจะเป็น LINE หรือจะเป็นโคมเราสามารถแตะด้านหลังเนี่ยเพื่อให้เขาสามารถใช้เน็ตได้ตลอดเวลานะครับเช่นแอปธนาคารนะครับพวกนี้ก็สามารถใช้ได้ตลอดเวลา
นะครับโอเคหน้านี้มีเท่านี้นะครับนี่เป็นหน้าข้อมูลการใช้แอปนะครับถัดมาเราดูเรื่องแบตเตอรี่เพื่อนๆดูคำว่าแบตเตอรี่นะครับแตะเข้าไปแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับคือถ้าเราต้องการที่จะปิดแอปเราจะมาปิดตรงนี้ได้ก็คือด้านล่างสุดคือคำว่าจำกัดแล้วนะครับในหัวข้อแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมี3หัวข้อคือ1ไม่จำกัดนะครับตามลูกศรเลยนะครับ2ปรับแล้วนะครับปรับแล้วคือตัวนี้คือปรับแบบกลางๆนะครับปรับแบบกลางๆนะครับคือจำกัดการใช้แบตอันสุดท้ายคือจำกัดแล้วคือไม่ให้ใช้เลยนะครับจำกัดการใช้แบตเตอรี่ขนาดแอปนี้ทำงานอยู่ในพื้นหลังแอปอาจจะไม่ทำงานตามที่คาดนะครับคือตัวนี้เป็นการจำกัดสมมุติว่าถ้าเราจะไม่ให้แอปตัวไหนเนี่ยทำงานเบื้องหลังเราก็มาแตะตรงคำว่าจำกัดแล้วนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นปรับแล้วเป็นการปรับโดยมาตรฐานนะครับโอเคอันที่3คือที่จัดเก็บข้อมูลที่จัดเก็บข้อมูลเพื่อนๆแตะเข้าไปพอแตะเข้าไปเนี่ยที่จัดเก็บข้อมูลมันจะมีหัวข้อคำว่าแอปข้อมูล cat นะครับข้อมูล cat นะครับและด้านล่างจะมีคำว่าลบ cat นะครับจัดการข้อมูลเวลาที่เพื่อนจะลบแอปตัวใดก็ตามแต่นะครับก่อนที่เพื่อนจะลบหรือถอนการติดตั้งเนี่ยเพื่อนต้องมาลบคำว่าข้อมูลนะครับตามลูกศรแล้วก็ cat ทั้ง2ตัวนี้ให้เป็น0ก่อนเพื่อที่จะลบแอปได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับถ้าเกิดเราไปลบเลยเนี่ยก็หรือถอนการติดตั้งเลยนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะมีส่วนบางส่วนของข้อมูลเนี่ยที่ยังตกค้างอยู่ในเครื่องก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยช้านะครับหรือมีปัญหาได้ภายหลังนะครับโอเคครับตอนนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจคอนเซปต์ของการที่เราจะหยุดและการที่เราจะใช้รายละเอียดต่างๆนะครับคือ3หัวข้อหลักนี่ก็คือข้อมูลมือถือซึ่งคือการใช้เน็ตเราจะได้ดูว่าทำงานเบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไงแบตเตอรี่เป็นยังไงเราสามารถที่ใช้แบตเตอรี่เนี่ยหยุดการทำงานของตัวแอปได้ที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นการรายละเอียดที่เราสามารถที่จะลบแอปได้อย่างถอนการติดตั้งแอปได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับด้านล่างก็คือวิธีการหยุดการทำงานของแอปคือการหยุดการทำงานของแอปเนี่ยมันมีหลายแบบมาก1คืออาจจะหยุดแบตเตอรี่2หยุดการใช้งานโดยอัตโนมัตินะครับโอเคครับหลังจากที่เรารู้รายละเอียดว่าแอปเนี่ยทำงานยังไงเรียบร้อยปุ๊บเรามาดูว่าเราจะดูยังไงว่าแอปเนี่ยแอปตัวไหนที่แอบทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับแอปตัวไหนที่หยุดทำงานเบื้องหลังเบื้องต้นเพื่อนๆมาดูที่คำว่าตั้งค่านะครับตามลูกศรเลยการตั้งค่าตามลูกศรเพื่อนๆแตะเข้าไปปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาดูล่างสุดคำว่าทางเลือกผู้พัฒนาหรือ Developer Option ทางเลือกผู้พัฒนาเพื่อนๆแตะเข้าไปพอแตะปุ๊บเพื่อนๆไปหาคำว่าบริการที่ทำงานอยู่บริการที่ทำงานอยู่ตามลูกศรเลยนะครับบริการที่ทำงานอยู่แตะเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับยกตัวอย่างบ
ริการที่ทำงานอยู่นะครับเพื่อนๆดูตามลูกศรเลยนะครับตัวอย่างก็คือแอนตี้ไวรัสฟรีนะครับ20 MB นะครับใช้การทำงานเบื้องหลังไป20 MB เพื่อนๆดูเวลา 21.50 นะครับก็คือ21 นาทีคือตัวนี้กำลังทำงานอยู่สังเกตด้านหลังเลยนะครับมีจำนวนที่เน็ตที่ใช้ไป20 MB นะครับเวลา22 นาทีนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆลองแตะเข้าไปดูพอแตะเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีคำว่าหยุดตามลูกศรเลยนะครับถ้าเพื่อนๆแตะคำว่าหยุดเนี่ยก็จะเป็นการหยุดการทำงานทันทีนะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราได้ดูได้ว่ามีแอปตัวไหนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่นะครับตัวที่ทำงานเบื้องหลังก็คือมีเรื่องของเวลาที่วิ่งอยู่ด้านหลังนะครับตามลูกศรเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเวลาวิ่งนะครับแล้วก็จำนวนเน็ตที่ใช้อยู่แต่ว่าบางส่วนเนี่ยเราเจตนาที่จะปล่อยให้เขาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นบางตัวเนี่ยเราปล่อยเขาทำงานแล้วก็ตรงส่วนนี้เพื่อนๆจะดูได้ว่าแอปตัวไหนที่แอบใช้แรมเราอยู่แอปตัวไหนที่ใช้เน็ตเราอยู่และทำงานเบื้องหลังนะครับนี่คือวิธีการดูนะครับออกมาทางเลือกผู้พัฒนาเนี่ยคือจะมีวิธีการเปิดปิดออปชันตัวนี้นะครับโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีออปชันนี้อยู่นะครับเพื่อนต้องไปเซตวิธีเซตเนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับพอปิดปุ๊บช่องมันจะหายไปนะครับช่องมันจะหายไปเพื่อนมาดูคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์แต่เข้าไปนะครับเพื่อนมาดูคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์แต่เข้าไปนะครับเพื่อนมาดูคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับตามลูกศรเลยนะครับหมายเลขรุ่นเพื่อนแตะคือแตะเบาๆไปหลายๆครั้งนะครับแต่ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่3มันจะมีคำว่าครั้งที่4เหลือ3ขั้นตอนก่อนคุณจะเป็นผู้พัฒนาครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูตอนนี้เราก็เปิดโหมดทางเลือกผู้พัฒนาได้คือต้องไปเซตก่อนนะครับหลังจากใช้เพื่อนๆต้องปิดนะครับเพราะว่าทางเลือกผู้พัฒนาหรือ developer option เนี่ยมัน sensitive นะครับเป็น option ที่เซตรายละเอียดเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเราต้องระวังนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีนะครับในการที่จะตั้งบังคับแอปต่างๆนะครับไม่ให้ทำงานเบื้องหลังนะครับเริ่มต้นเลยเพื่อนๆไปที่คำว่าการเชื่อมต่อนะครับดูคำว่าการเชื่อมต่อแตะเข้าไปตามลูกศรเลยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆมาหาคำว่าการใช้ข้อมูลนะครับเจอแล้วเพื่อนๆแตะเข้าไปพอถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆมาดูคำว่าการใช้ข้อมูลมือถือนะครับการใช้ข้อมูลมือถือตามลูกศรเลยนะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นรายละเอียดว่าแอปต่างๆเราเนี่ยมีการใช้ข้อมูลมือถือยังไงนะครับยกตัวอย่างโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเพื่อนๆแตะเข้าไปพอแตะเข้าไปเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมได้แนะนำในเบื้องต้นไปแล้วว่าเราสามารถดูว่า1พื้นหน้าใช้อะไรไปพื้นหลังใช้อะไรไป
คือพื้นหลังนี่คือตัวที่แอบใช้เน็ตของเรานั่นเองนะครับ วิธีดูก็จะดูอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่าที่ผมได้แนะนำในหมวดของตัวเลือกนักพัฒนาเนี่ย developer option เราจะได้สังเกตง่ายว่าตัวไหนเนี่ยกำลังใช้แรมเราอยู่นะครับกำลังทำงานเบื้องหลังอยู่ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมานั่งดูแอปทั้งหมดนี้ได้นะครับเพื่อนๆเพราะแอปมันเยอะมากนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราเจอเรื่องของไวรัสเราต้องมานั่งดูทีละตัวเลยนะครับโอเควิธีที่จะควบคุมการทำงานของแอปทั้งหมดเนี่ยเราจะมาเซตตรงนี้นะครับเพื่อนดูคำว่าตัวประหยัดข้อมูลนะครับตัวประหยัดข้อมูลเพื่อนแตะเข้าไปพอแตะเข้าไปเพื่อนไปแตะคำว่าเปิดตอนนี้นะครับตามลูกศรเลยนะครับและดูปุ่มด้านหลังให้เปิดไว้นะครับลักษณะของมันพอเราเปิดเรียบร้อยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านบนสุดนะครับแล้วก็มีลูกศรขึ้นลงนะครับนี่ตามตัวอย่างเลยนะครับส่วนถ้าเราจะอนุญาตให้แอปตัวไหนเนี่ยใช้เน็ตได้ตลอดเวลาเนี่ยเราก็มาแตะคำว่าอนุญาตให้ใช้ข้อมูลขนาดเปิดตัวประหยัดข้อมูลนะครับยกตัวอย่างถ้าเราอนุญาต1111นะครับแตะเข้าไปเพื่อนๆจะเห็นว่าอนุญาตการใช้ข้อมูลอนุญาตการใช้งานข้อมูลพื้นหลังนะครับตามลูกศรเนี่ยพอเราแตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะอนุญาตให้ใช้งานคืออนุญาตให้ใช้เน็ตตลอดเวลาหรืออนุญาตใช้งานข้อมูลเบื้องหลังนะครับโอเคครับอันนี้คือวิธีเซตนะครับในการที่จะประหยัดเน็ตของเรานะครับประหยัดข้อมูลของเราโอเคเพื่อนๆมาดูล่างสุดนะครับด้านสุดเนี่ยมันคือโหมดประหยัดข้อมูลศูนย์สุขพอเพื่อนๆแตะเข้าไปเนี่ยยกตัวอย่างนะครับคือตัวเช่นตัว NetGuard ตัวนี้ผมอนุญาตให้ใช้ข้อมูลเบื้องหลังการอนุญาตข้อมูลเบื้องหลังเนี่ยเพื่อนๆคือเขาจะให้อนุญาตประมาณ6ตัว6รายการนะครับเพื่อนๆดูด้านล่างมันจะมีเครื่องหมายคำว่าบวกเพื่อนๆแตะคำว่าบวกนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆเนี่ยจะให้เน็ตตัวไหนทำงานเบื้องหลังเช่นถ้าอยากจะให้ไลน์ทำงานเบื้องหลังเพื่อนๆก็แตะไลน์เข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นมาคำว่าไลน์นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไม่อนุญาตเราก็แตะเบาๆมันจะมีเครื่องหมายลบมานะครับด้านบนเราก็แตะลบแตะลบก็หายไปนะครับโอเคตอนนี้เราพอเพื่อนๆพอจะเข้าใจเรื่องโหมดประหยัดข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะดูก็คือการใช้แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆมาดูคำว่าการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์เพื่อนๆแตะเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆดูคำว่าแบตเตอรี่นะครับตามลูกศรเลยคือในมือถือส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีหัวข้อนี้หัวข้อคำว่าแบตเตอรี่เพื่อนๆลองไปหาดูทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆแตะเข้าไปดูพอแตะปุ๊บเพื่อนๆไปแตะคำว่าประหยัดพลังงานนะครับตามปุ่มเลยตัวนี้จะเป็นการควบคุมการทำงานเบื้องหลังของแอปนะครับมันจะมีรายละเอียดว่าแอปเนี่ยทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยคือถ้าปกติเลยเนี่ยมันจะถ้าเราควบคุมแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่แอปนะครับที่ทำงานเบื้องหลัง
หมายถึงว่าเป็นแอปที่เราอนุญาตนะครับยกเว้นว่ามันติดไวรัสหรือมันมีฟังก์ชันที่แอบทำงานเราก็ค่อยไปปิดทีละแอปนะครับเพื่อนมาดูการตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติมด้านหลังเนี่ยมันจะมีเช่นคำว่าแบตเตอรี่แบบปรับได้แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับการชาร์จด่วนการปกป้องแบตเตอรี่เพื่อนแตะด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นการตัวปรับนะครับปรับเพื่อที่เราจะจำกัดการใช้แบตเพื่อที่จะไม่ให้แอปเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยสามารถทำงานได้นะครับนี่เป็นการเซตโดยรวมคือการเซตโดยรวมเนี่ยคือเราจะเซตที่ตัวเน็ตนะครับคือการใช้ข้อมูลกับตัวแบตเตอรี่คือการเซตเนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะครับเพื่อนๆก็คงพอจะเข้าใจแล้วว่าวิธีการเป็นยังไงนะครับโอเคอย่างอื่นผมคิดว่าก็คงไม่มีอะไรนะแล้วนะครับวิธีเซตก็มีอยู่แค่2ส่วนก็คือเซตในส่วนของข้อมูลของแบตเตอรี่กับเซตในส่วนที่การใช้ข้อมูลมือถือหรือการใช้เน็ตนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้แนวทางในการที่จะหยุดแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นการที่เราจะประหยัดการใช้ข้อมูลหรือเน็ตของเราและประหยัดในการที่จะใช้แบตเตอรี่นะครับและเพื่อนๆคงเข้าใจวิธีการที่เราจะดูว่าแอปตัวไหนที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังโดยการที่เข้าไปดูที่ตัวเลือกนักพัฒนาหรือ Developer Option นะครับโอเคครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องเน็ตเรื่องแบตเตอรี่นะครับและหยุดแอปทำงานเบื้องหลังได้แล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับ